ดิฉันนางสาวพิธิตาแก้วมรกตนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคนอนกัดฟันค่ะนอนกัดฟันคือการบดฟันหรือการขบฟันการนอนกัดฟันไม่รู้ตัวหรือเกิดขึ้นเมื่อฟันกระทบกันอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่กำลังหลับซึ่งอาจทำให้เกิดเสียงหรือไม่มีเสียงออกมาก็ได้แต่ก็ยังอาจเกิดขึ้นในขณะที่ตื่นได้ค่ะสาเหตุของการนอนกัดฟันยังไม่เป็นที่แน่นอนอาจเกิดจากความเครียดและความกังวลการจัดตำแหน่งของฟันที่ผิดปกติหรือขากรรไกรปัจจัยเสี่ยงของการนอนกัดฟันพบมากในคนอายุ 40 ปี ซึ่งในผู้หญิงที่มีอายุ 27 ปีถึง 40 ปีมักมีแนวโน้มที่จะนอนกัดฟันมากปัจจัยที่อาจเพิ่มความเสี่ยงของการนอนกัดฟันคือความเครียดเรื้อรังหรือความวิตกกังวลการมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหรือการแข่งขันด้านบุคลิกภาพการสูบบุหรี่หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนการเสพยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ความผิดปกติที่เกิดหลังความเครียดที่สะเทือนใจสมาชิกในครอบครัวก็นอนกัดฟันด้วยการบาดเจ็บที่ใบหน้าหรือในช่องปากมีอาการซึมเศร้าและการใช้ยาทางจิตเวชมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากความผิดปกติเช่นโรคฮันติงตันหรือโรคพาร์กินสันค่ะอาการอาจรวมถึงขบฟันระหว่างการนอนหลับอาจเกิดอาการเสียวฟันได้การปวดบริเวณใบหน้าอันเกิดจากกล้ามเนื้อขากรรไกรที่ขบเข้าหากันฟันแตกหรือฟันร้าวการทำสะพานฟันหรือการใส่รากฟันสารเคลือบฟันผุหรือแม้แต่เนื้อฟันอาจผุกร่อนได้อาจเกิดอาการปวดฟันหรือฟันโยกได้เกิดเหงือกบวมปวดหัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตื่นมาในตอนเช้ามีอาการเจ็บที่ข้อต่อขากรรไกรจากการกัดหรือการเคี้ยวการวินิจฉัยผู้ที่ประสบปัญหาจากอาการนอนกัดฟันควรพบผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมเพื่อทำการตรวจถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมอาจแนะนำให้สวมเครื่องป้องกันฟันหรือการใส่เปลือกขบฟันเอาไว้รองรับการบดเคี้ยวหรือการขบฟันระหว่างการนอนหลับหรืออาจทำการเอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบความเสียหายต่อฟันหรือกระดูกพื้นฐานวิธีการรักษาวิธีการนี้จะมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การให้ผู้การฝึกให้ผู้ป่วยให้สามารถควบคุมร่างกายของตนเองการจัดการความเครียดให้ลดลงการรักษาด้วยการออกกำลังกายหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้อขากรรไกรในระหว่างวันการรักษาทางทันตกรรมโดยการจัดฟันทันตแพทย์อาจแนะนำว่าให้ใส่เครื่องป้องกันฟันหรือใส่เปลือกขบฟันเอาไว้แก้ไขฟันวิสาลินเนตหากมีการนอนกัดฟันยายาที่แนะนำสำหรับการใช้งานในระยะสั้นเพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายก่อนนอนช่วยการนอนหลับอย่างอ่อนฉีดโบทูลินัมพิษหรือโบท็อกซ์ในกรณีที่รุนแรงถ้าการรักษาอื่นๆไม่ได้ผลการนอนกัดฟันที่ไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เกิดความเสียหายเหงือก
การสูญเสียฟัน และความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับขากรรไกรค่ะการป้องกันวิธีการที่ใช้ในการรักษานอนกัดฟันสามารถนำมาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการที่มากขึ้น นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มคาเฟอีนในเวลากลางคืน และควรพบทันตแพทย์เป็นประจำเพื่อตรวจสุขภาพค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ